วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูอร่อยมาอีกแล้วค่ะกับคุกกี้เนยคีโตรุ่นบล็อกแป้งนะคะบอกเลยว่ารุ่นนี้มีส่วนผสมของถั่วขาวด้วยนะคะซึ่งถั่วขาวจะช่วยบล็อกแป้งบล็อกแป้งได้เป็นอย่างดีค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันค่ะเราจะใช้เนยนะคะจืดนะคะ55 กรัมจ้าตีให้แตกๆเลยนะคะในลักษณะนี้ตามด้วยน้ำตาลหล่อหั่งกล้วยจ้า3/4ถ้วยตวงตีให้เข้ากันตีตามด้วยไข่ไก่อีก2 ฟองค่ะตีให้เข้ากันเลยค่ะตีเลยจ้าหลังจากนั้นก็ใส่เกลือนะคะแล้วก็ตามด้วยแป้งอัลมอนด์นะคะและตามด้วยค่ะแป้งมะพร้าวและแป้งถั่วขาวนะคะเขาซึ่งจะอยู่รวมกันนะคะใส่ลงไปแล้วก็ตีให้เข้ากันอีกนะคะหลังจากนั้นค่ะเราจะใส่กลิ่นวานิลาลงไปจ้าตีทุกอย่างให้เข้ากันจ้าเรามาบีบกันนะเพราะแต่ระหว่างนี้เราต้องวอร์มเตาอบให้เรียบร้อยนะคะ ตีนะคะตีเราใช้หัวบีบในลักษณะอย่างนี้บีบลงไปนะคะซึ่งเราจะรองด้วยกระดาษรองอบก่อนนะคะหลังจากนั้นไปอบกันนะคะเราท็อปปิ้งด้วยเม็ดอัลมอนด์นิดหน่อยค่ะอบไฟบนไฟล่าง185องศานะคะ15 นาทีนะคะเราจะได้คุกกี้บล็อกแป้งนะคะแบบคีโตกันแล้วนะคะบอกเลยว่าช่วยในการลดน้ำหนักได้ดีจากถั่วขาวอีก1 ต่อค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าลองไปทำแล้วอร่อยยังไงมาเม้นบอกกันมั่งค่ะสวัสดีค่ะ